อะไรคือโลกมายาโลกมายาที่เรารู้จักก่อนหน้านี้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่จริงเลยคำว่าสิ้นสุดแล้วโลกมายาเนี่ยมันสิ้นสุดยังไงความโลภความโกรธการแตกแยกอันนี้กำลังจบแล้วเหตุการณ์ตอนนี้คือมีทั้งภัยพิบัติสงคราม economic crisis แล้วเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงให้มีความสุขการ collapsing หรือการพังทลายลงทุกอย่างในตอนนี้มันคือการ reset คำว่าโลกเก่าโลกใหม่มันคืออะไรตอนนี้เรายังอยู่โลกเดิมด้วยกันโลก3มิตินี่แหละแต่สิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือว่าจิตใต้สำนึกของใครก็ตามแต่ที่เป็นความรักที่เป็นหนึ่งเดียวกันจิตของคุณจะถูกปรับระดับในเมื่อโลกตอนนี้แน่นอนมันดูมีความโหดร้ายสิ่งที่เราทำได้อะเราเลือกไหมที่เราจะเป็นแสงสว่างในช่วงเวลาที่มืดมิดอยู่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bobby Percy Podcast นะคะ Podcast ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องราวของจิตวิญญาณค่ะถ้าวันนี้เรากำลังจะบอกทุกคนว่าโลกที่เรารู้จักกำลังจะจบลงแล้วทุกคนจะเชื่อไหมคะวันนี้นะคะจะเป็น EP ที่เราจะมาคุยกันถึงว่าการสิ้นสุดโลกมายามันเป็นยังไงและการที่ประตูแห่งโลกใหม่จะเปิดขึ้นแล้วมันคืออะไรต้องบอกว่า EP นี้เป็น EP ที่ตื่นเต้นมากๆที่จะมาคุยกันเรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ใช่จริงๆไม่ใช่แค่เข้าใจนะควรจะต้องถึงเวลาที่เราต้องรู้เรื่องนี้คือต่อให้ต่างชาติพูดหรือใครพูดเราคิดว่าถ้าในฐานะคนไทยคนหนึ่งพวกเราเป็นคนพูดเราจะขออนุญาตเป็นตัวแทนในการส่งสารอันนี้กันแล้วก็จะเป็น EP ที่วูที่สุดแล้วก็ต้องขอรัดคิวจริงๆเรามีอัดเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่ในเมื่อเดือนเมษาตอนนี้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เราเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเร่งด่วนการที่เขาจะได้รู้เรื่องเนี้ยมันค่อนข้างมีผลกับชีวิตเลยถูกไหมใช่เพราะว่าโลกเก่าอ่ะก็คือมันเอ็นไปแล้วคือจบสิ้นไปแล้วเรียบร้อยคือด้วยความที่หัวข้อของเราวันนี้มันคือสิ้นสุดโลกมายาอยากให้หวานช่วยอธิบายก่อนว่าอะไรคือโลกมายาโลกมายาที่เรารู้จักก่อนหน้านี้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่จริงเลยสิ่งที่สร้างขึ้นมาทั้งหมดทั้งมวลอันนี้ขอพูดถึงยุคนี้นะไม่ได้เกี่ยวกับยุค civilization ที่เคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนที่ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีการกดขี่ข่มเหงแล้วก็ไม่ได้มีกฎหลายๆอย่างที่ทำให้เราแตกแยกกันต้องพูดแบบนี้โลกมายาในตอนนี้คือโลกมายาที่เหมือนว่า feed on fear ถ้าพูดตรงๆคือเหมือนทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะข่าวสารการเป็นอยู่กฎคำสอนการปฏิบัติตนทุกอย่างที่เขาทำให้เรากลัวพูดง่ายๆละกันเนื้อหาหรือข้อมูลอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ได้เป็นความจริงกำลังจะต้องสลายไปหมายความว่าโลกที่เรารู้จักหรือว่าโลกมายาอันเนี้ยมันกำลังจะสิ้นสุดแล้วใช่ไหมใช่อยากจะรู้ว่าแล้วไอ้คำว่าสิ้นสุดแล้วโลกมายาเนี่ยมันสิ้นสุดยังไงมันสิ้นสุดเพราะเราไปต่อกันไม่ได้แล้ว ถ้าพูดกันตรงๆ เราอาจจะเคยได้ยิน 3D 3D คือโลก3มิติที่เราได้ยินแค่เชื่อแค่ตา ได้ยินแค่หูแล้วก็สัมผัสที่ปาก ทุกอย่างที่เราถูกโตขึ้นมาในยุคนี้ที่บอกว่าเราควรจะต้องทำอย่างนี้ทุกอย่างถูกจำกัดบอกให้เรากลัวเพื่อคนคนนั้นจะได้อำนาจหรือเหนือกว่าเราอันเนี้ยมันจะไม่เวิร์กแล้วการงานการเงินที่เราเป็นความเชื่อของเรามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่าเราต้องทำแบบนี้ให้เรามีเงินให้เราได้งานให้เราดีเด่นกว่าคนอื่นอันเนี้ยโลก3มิติเนี้ยกำลังจะจบสิ้นหมายความว่าโลก 5D หรือ 5D dimension ที่พูดถึงว่าโลกใบเนี้ยจะเต็มไปด้วยความรักการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือ oneness คือจะไม่มีการแตกแยกอยู่อีกแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาการเป็นอยู่นามสกุลครอบครัว connection ตอนเนี้ยพูดง่ายๆก็คืออะไรก็ตามแต่ที่บอกให้เรากลัวความโลภความโกรธการแตกแยกอันนี้กำลังจบแล้วจริงๆอะเราพูดถึงเรื่องนี้กันไปตั้งแต่เกือบ2 ปีที่แล้วถ้าคนใกล้ๆตัวจะรู้ว่า
วันเนี้ยเป็นวันที่เรารู้ว่ามันจบแล้วแต่แน่นอนว่าสถานการณ์ที่มันจบเธอก็เห็นใช่ไหมล่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ตอนเนี้ยคือมีทั้งโอ้โฮเรื่องราวของภัยพิบัติใช่สงคราม economic crisis หรือว่าความล้มเหลวทางเศรษฐกิจแล้วเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแบบเนี้ยแล้วเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงให้มีความสุขท่ามกลางสถานการณ์เหล่านี้คือฉันจะบอกว่าการ collapsing หรือการพังทลายลงทุกอย่างในตอนเนี้ยมันคือการ reset เธอเห็นไหมว่าเหมือนว่าถ้าเรามีน้ำอยู่แก้วหนึ่งแล้วน้ำเราเต็มแก้วเลยของใหม่เข้าไม่ได้อืมตอนเนี้ยเหมือนว่าเราอะพูดตรงๆเหมือนเอาน้ำในแก้วนั้นน่ะเททิ้งทั้งหมดเลยอืมดังนั้นสิ่งที่เราเกิดขึ้นและเห็นในตอนเนี้ยมันไม่ใช่ของจริงอย่างที่บอกมันคือโลกมายาเพราะสิ่งที่กำลังเปลี่ยนผ่านมันเหมือนการ merge กันแบบนี้เลยนะ โลกเก่ากำลังสิ้นสุดลง โลกใหม่หรือพลังงานของโลกไกอาของเราหรือทั้งจักรวาลในตอนเนี้ยก็กำลังกำเนิดคลื่นใหม่ขึ้นมาเหมือนกันอืมดังนั้นตอนเนี้ยทุกคนเราเชื่อได้เลยอะว่าจะรู้สึกว่าทำไมอารมณ์ของฉันไม่นิ่งเธอรู้สึกไหมตอนเนี้ยทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเสพข่าวสถานการณ์บ้านเมืองเศรษฐกิจสงครามมันจะไม่มีความนิ่งอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านเหมือนว่าอารมณ์โลกเก่ากับโลกใหม่มาบรรจบกันพอดี เคยได้ยินคำนี้แหละคำว่าโลกเก่ากับโลกใหม่อยากให้ขยายความอีกนิดหนึ่งว่าคำว่าโลกเก่าโลกใหม่มันคืออะไรมันไม่ใช่โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้เหรอโลกเก่าคือโลกใบนี้ไหมหรือว่าโลกใหม่คือโลกใบไหนอะ เราจะต้องเดินทางไปดาวดวงไหนหรืออะไรหรือเปล่าอยากจะรู้เรื่องนี้ว่าอะไรคือโลกเก่ากับโลกใหม่เพราะว่าพวกเราเป็นเอเนอร์จีเราคือพลังงานกันทุกคนเนาะโลกใหม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะย้ายโลกใหม่ไปอืมตอนเนี้ยเรายังอยู่โลกเดิมด้วยกันโลก3มิตินี่แหละแต่สิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือว่าจิตใต้สำนึกของใครที่เขาบอกว่ามันเป็น consciousness world คือจิตใต้สำนึกของใครก็ตามแต่ที่เป็น love นะที่เป็นความรักที่เป็น unity ที่เป็นการหนึ่งเดียวกันจิตของคุณจะถูกปรับระดับ ขึ้นไปอยู่ที่5มิติอืมทันที ดังนั้นที่เราจะพูดถึงต่อไปก็คือแสดงว่าไทม์ไลน์หรือช่องของเวลาหรือเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นของแต่ละบุคคลตอนเนี้ยเธอมันจะถูกแบ่งแล้วนะเหมือนว่าเราซื้อตั๋วรถไฟอืมคนหนึ่งซื้อตั๋วไปลงสถานที่หนึ่งอีกคนหนึ่งซื้อตั๋วไปอีกสถานที่หนึ่งสิ่งที่ทุกคนจะเจอในตอนนี้ไม่มีใครที่สามารถข้ามรถไฟกันได้เคยได้ยินเรื่องนี้ spiritual leader หลายๆคนพูดถึงเรื่องนี้นั่นคือการที่ไทม์ไลน์มัน split แล้วหรือว่าช่วงเวลาเนี่ยมันได้ถูกเกิดการแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วถูกไหมทีเนี้ยเรามีคำถามเราอยากจะรู้ว่าถ้าคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยเขามาดูอะแล้วเขาไม่รู้ว่าตอนเนี้ยฉันขึ้นรถไฟขบวนไหนตอนเนี้ยฉันอยู่ในไทม์ไลน์ไหนอืม เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในโลกเก่าอยู่เหรอหรือว่าเราอะอยู่ในโลกใหม่แล้วตอนเนี้ยเราจะเห็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนอื่นบางทีไม่ได้มีผลกับเราแล้วเธอเห็นไหมว่าตอนเนี้ยชีวิตใครชีวิตมันโซแต่ละคนมีเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันแต่เรายังเห็นเขาอยู่นะอืมแล้วคนที่ feed on fear คือคนที่กลัวคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนความกลัวในตอนนี้อืมอย่างที่บอกก็คือว่าเขาไม่มีทางเลือกเขาก็จะต้องอยู่ในรถไฟที่ยังเป็นคันเก่าอยู่ ส่วนคนที่มีความหวังคนที่รู้ว่าฉันเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะถูกจัดสรรให้ไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอแล้วเขาฝันเขาคนพวกเนี้ยที่เขาซื้อตั๋วรถไฟที่ไปโลกใหม่อะแน่นอนเขายังไม่เห็นทางคือฉันจะบอกว่าตอนเนี้ยมันเป็นการเริ่มต้นเองเรายังไม่รู้ว่าปลายทางเป็นยังไงคนที่ซื้อตั๋วคันใหม่เนี่ยนะ ฉันบอกเลยว่าถือว่าเป็นโซลที่มี courage และมีความกล้าหาญมากเพราะเขาเลือกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาเชื่อว่าโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักอืมการให้อภัยการแบ่งปันการเป็นหนึ่งเดียวกันกำลังมาแล้วตอนเนี้ยคนที่ขึ้นรถไฟกลุ่มเนี้ยต่างกับคนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งยังไงเขาแค่ตัดสินใจ อืมไม่ได้บอกว่าคุณต้องมีเงินเท่าไรเงินไม่ได้เกี่ยวแล้วเงินไม่ได้สามารถซื้อตั๋วรถไฟอันนี้ได้มันคือ consciousness มันคือจิตใต้สำนึกของเธอเธอเชื่อแล้วเธอตัดสินใจแล้วหรือยังว่าเธอจะเป็นคนคนนั้นที่ขึ้นรถไฟคันนั้นไปมันเหมือนกับว่าเราเคยสอบคัดเลือกไหมเขาจะต้องมีการ criteria
อืว่าม คุณจะไปคันนี้ยังไง คุณผ่านไหม เกณฑ์เข้าได้ไหม คันนี้ ขบวน อัน นี้ นี้ต้องการแค่การตัดสินใจ อืม กับ consciousness level คือระดับจิตสำนึกของคุณเลยนะ เอาจริง ๆ ตอนเนี้ยสิ่งที่เราทำได้อะ ในเมื่อโลกตอนเนี้ยแน่นอนมันดูมีความโหดร้าย อืม สิ่งที่เราทำได้อะ เราเลือกไหมที่เราจะเป็นแสงสว่างในช่วงเวลาที่มืดมิดอยู่ อืม ฉันจะบอกว่าทุกครั้งอะที่ darkness มาหรือความมืดมิดมา มันไม่ใช่ความล้มเหลว มันไม่ใช่การผิดหวัง มันไม่ใช่การพังทลายอย่างที่เราเข้าใจ อืม โลกนี้คือ duality คือทุกอย่างมี2ด้านเสมอทั้งขาวและดำ ในเมื่อตอนนี้มันเป็นความมืดมิดอยู่ในโลกมายา อืม แต่เธอรู้ใช่ไหมว่าเราสามารถเป็นแสงสว่างได้เลยในทันที เธอสามารถเดินออกไปยิ้มให้กับคนอื่น เจอสิ่งมีชีวิตที่ต้องการอาหารหรือเขาขาดแคลนอยู่ เธอก็สามารถให้ได้ ตอนเนี้ยถ้าเธอเลือกที่จะเป็นแสงสว่าง เมื่อไหร่แล้วก็เธอจะขึ้นรถไฟโลกใหม่ในทันทีเลย กำลังจะถามอยู่พอดีว่า ถ้าคนที่เขากำลังดูอยู่แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีรถไฟ 2 ขบวน แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนฉันกำลังเลือกผิด ฉันอยู่ในขบวนโลกเก่าอยู่หรือเปล่านะ พอเขาได้มาดูเรากันตอนเนี้ย ได้มาฟังตอนเนี้ย แล้วเขารู้สึกว่า ถ้าฉันอยากจะไปโลกใหม่ด้วย เปลี่ยนทันไหม? ทัน ไม่มีอะไรที่สายเกินไป อย่างที่บอกคือเราเคยพูดกันไปหลาย ๆ EP แล้วว่า จักรวาลไม่เคยรอให้เราเพอร์เฟกต์ ให้เป็นคนที่สมบูรณ์ก่อน เธอจะไม่มีวันที่เธอพร้อม 100% เธอจะไม่มีวันที่เธอเพอร์เฟกต์ 100% แต่มันจะมีวันที่เธอกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อืม เพรเซนต์ในตอนเนี้ย แล้วมีสติแล้วคิดด้วยว่าข่าวสารที่เราดูอยู่ทุกอย่าง แน่ใจได้ยังไงกันว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้มีการแพลนหรือวางแผนมาแล้ว เป็นกี่ปี สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลัง ถูกไหม? ไม่มีเธอ ระบบทุกอย่างที่เขาถูกสร้างมา ถ้าย้อนกลับไปแล้วจริง ๆ ตอนนี้ทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่าระบบพวกนั้นที่สร้าง based on illusion คือไม่ใช่เรื่องจริง อืม มันคือ fake มันคือเรื่องราวที่สร้างขึ้นเพื่อให้เรากลัว เพื่อมาข่มขู่เรา มันจะไม่เวิร์กแล้ว แต่ถ้าเธอเชื่อ อืม เธอก็จะยังเจอเหตุการณ์แบบนั้นในชีวิต หมายถึงว่าถ้าเธอเชื่อว่าใช่โลกนี้กำลังตุยลง ฉันไม่มีความหวังแล้ว ฉันจะเป็นคนดีไปทำไม เดี๋ยวเศรษฐกิจก็แย่อีก เออ เดี๋ยวฉันก็จะขาดแคลน อืม มันจะดึงดูดให้เธอไปเจอคนและสถานการณ์แบบนั้น มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของเราถูกไหม? ใช่ เราต้องเชื่อก่อนว่าโลกอีกหน่อยข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหน มันจะเป็นแบบ แต่ ไหน ถามว่ามันยากนะ เพราะว่าอย่างเหตุการณ์ตอนเนี้ย สงครามเอยอะไรเอย ข้าวของแพงขึ้น น้ำมันแพง อืม ต้องอาศัยความแบบเชื่ออย่างจริง ๆ เลยนะว่ามันจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะ ฉันเข้าใจ แล้วฉันน่ะจะบอกเลยว่า ในเมื่อถ้าเราดูข่าวตอนเนี้ย มันคล้าย ๆ โควิดไหมเธอ? เออ ใช่ แล้วเวลาที่เราไม่รู้ว่าเวลาบนโลกในเนี้ยของเราอะเหลืออีกเท่าไร อย่างที่บอกคือ soul ของเราเป็นอมตะไม่มีวันตาย เกมเนี้ยที่เราลงมาเล่นน่ะ ไม่มีใครรอดออกไปแบบมีชีวิตอยู่ เราจะต้องตายจากตรงเนี้ย แล้วกลับไปที่ source ข้างบนกัน เธอจะเล่นเกมแบบไหน ถ้าเธอกลับขึ้นไปแล้วมีโอกาสได้ย้อนดู กดคอมพิวเตอร์แล้วย้อนดูการเล่นของเธอใหม่ เธอคิดว่าเธอจะใช้ชีวิตที่เป็นความรัก เป็นแสงสว่างให้คนอื่น หรือเธอจะใช้ชีวิตแบบกลัว แบบขาดแคลน แบบไม่มีความหวัง แบบเอารัดเอาเปรียบ แบบเห็นแก่ตัว ไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าโลกใบเนี้ยตอนเนี้ยจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าถามฉันวันต่อวันฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันรู้ว่าตอนเนี้ย Mother Earth Gaia ของเรา อืม ก็มีเส้นทางอันใหม่ให้กับบุคคลที่เลือกที่จะไปกับ Gaia เหมือนกัน อย่างที่บอกคือถ้าระบบเก่าไม่ได้ล่มสลาย ระบบใหม่จะเกิดไม่ได้ เราอยู่ในแค่ช่วงที่มันคือการล่มสลาย แล้วมันไม่ได้ง่าย ปีที่แล้วเป็นปีที่ 9 ใช่ไหม เป็นปีงูที่ลอกคราบกันไปแล้ว ทุกคนจะบอกว่าปีที่แล้วฉันก็ลอกไปแล้วนะ ปีนี้มันยังเจออีกเหรอ? อืม แน่นอนปีนี้มันเป็นปีที่ 1 อืม การนับ 1 ใหม่ การเริ่มอะไรใหม่ มันจะต้องมีการล้างระบบออกก่อน ปีที่ 1 ที่พูดถึง นี่คือปีที่ 1 ของอะไร? ของการเริ่มโลกใหม่ อืม แล้วตอนเนี้ยเมื่อเดือนเมษา ตอนเนี้ยที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ต
ตอนเนี้ยเป็นการที่เหวี่ยงโมเมนตัมมากดังนั้นทุกคนทุกชีวิตจะรู้สึกหมดโดยเฉพาะ Empath โดยเฉพาะบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาเกิดมาเพื่อมีมิชชั่นหรือว่าเกิดมาเพื่อสร้างอะไรบางอย่างเพื่อทำอะไรบางอย่างเพื่อมาช่วยเหลือโซลด้วยกันเองเนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกเราทุกคนเหมือนไม่ใช่ testing ไม่ใช่การทดสอบเป็นเดือนที่ทุกคนจะเหมือนตีกันกับตัวเองด้วยคืออารมณ์จะพลุ่งพล่านขึ้นมาเพราะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรืออาการ purge ของเธอเองความทรงจำในอดีตเรื่องราวที่เธอเคยโทษตัวเองมาก่อนเขาจะกลับขึ้นมาแต่เขากลับขึ้นมาเพื่อให้พวกเราทุกคนน่ะ let go ปล่อยวางซะตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยนะนอกจากปล่อยวางเหมือนไกอาเขากำลังเช็คเราอยู่ไหมใช่จริงๆทุกอย่างตอนนี้เช็คให้อยู่ให้เราทุกคนน่ะตื่นขึ้นมาถ้าฉันอยากจะพูดคำแบบตรงๆเลยอะมันอาจจะมีอาการ mass awakening เกิดขึ้นนะถ้าให้ฉันพูดตรงๆคือมันอาจจะมีการว่าทุกคนจะตาสว่างแล้วก็รู้ว่าที่ผ่านมาทุกอย่างที่ข่าวสารหรือคนที่อยู่เบื้องบนหรือใครก็ตามแต่ที่ควบคุมโลกใบนี้อยู่อะมันไม่มีอะไรที่เป็นความจริงเลยแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลิกกลัวในสิ่งที่เขาพยายามให้เรากลัวแล้วเราหันมาเป็นความแข็งแกร่งความกล้าหาญแล้วช่วยเหลือซึ่งกันแล้วกันเราไม่รู้หรอกเธอว่าอีกหน่อยระบบเงินของโลกอะมันอาจจะมีการเปลี่ยนไปยิ่งเราใจดีกับคนอื่นเท่าไหร่ยิ่งเราช่วยเหลือคนอื่นเท่าไหร่เราอาจจะมีการแลกเปลี่ยนทรัพยากรความสามารถอะไรกันเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งเพื่อให้เราสามารถเปลี่ยนผ่านไปได้อย่างที่ฉันบอกคือคอนเน็กชันและเงินที่เราคิดว่ามันจับต้องได้ในตอนเนี้ยใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบเรื่องของเงินหรือระบบของเงินอาจจะไม่ได้มาถูกใช้ในโลกใบนี้อีกต่อไปใช่หรือมันอาจจะมีระบบอะไรที่กลับมาเพราะอย่างที่บอกคือพวกเราคือ oneness ระบบอะไรหรือเปล่าที่เขาจะมาทำให้เราเป็น unity คือกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วฉันจะบอกว่าตอนเนี้ยไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าธรรมชาติต่อให้เธอมีเงินมีคอนเน็กชันเท่าไรก็ตามแต่ถ้าเธอเจอภัยพิบัติหรือเจออะไรไปเธอมีเงินเท่าไรเธอจะทำยังไงเธอจะแก้ได้เหรอก็ไม่ได้ไหมถูกสำหรับฉันตอนนี้นะทำได้อย่างเดียวคือเราต้องเหมือน go with the flow ในเมื่อเรารู้ว่าตอนนี้เป็นพลังงานแบบนี้เปลี่ยนผ่านอยู่เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่หนักหน่อยแต่เรารู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุผลเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดและโลกใหม่ที่กำลังจะมาเสมอเหมือนเราต้องมีสติในการใช้ชีวิตถูกไหมใช่ช่วงเนี้ยแล้วถามว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานไหมคือคนที่ฟังอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้มันหนักจริงเดือนนี้มันหนักจริงปีที่1เริ่มใหม่มีการรีเซ็ตใหม่อยากจะรู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนคือฉันเคยพูดว่ามันไม่ได้ง่ายแล้วฉันว่ามันจะต้องอยู่กับเราไปแบบกว่าจะสว่างขึ้นมาอาจจะแบบปี2030ปี2027เนี่ยอาจจะมีข่าวดีก็ได้เพราะว่าหลายๆคนและตัวฉันรวมทั้งฉันเองนะก็รู้สึกว่าเราอาจจะมีข่าวดีจากนอกโลกหรือมีการคอนแท็กต์หรือมีอะไรกันเกิดขึ้นเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวโลกใบนี้ไม่ได้มีโลกใบเดียวเธอรู้ใช่ไหมว่าจักรวาลทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างในตอนเนี้ยเราเหมือนเป็นกลุ่ม Avenger นะกลุ่มเหมือนแบบว่าเรามารวมพลังกันเพื่อสร้างโลกใหม่ด้วยกัน ฉันเชื่อเสมอเลยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะต้องมีผู้ช่วยหรือมี Angel อะมีนางฟ้าหรือมี God หรือมีอะไรบางอย่างมาช่วยเราแน่นอนแต่เขาจะมาปรากฏตัวหรือจะเป็นมาในรูปแบบไหนเรื่องเนี้ยเราต้องติดตามกันต่อไปแต่ก็เป็นเรื่องที่มีความหวังแล้วก็เต็มไปด้วยความสดชื่นสดใสแม้แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังดูว่ามันดูแห้งแล้งมันดูสั่นสะเทือนมันดูไม่มีทางออกแต่ถ้าฉันพูดแบบนี้ก็คือว่า5ปีนี้อาจจะไม่ได้ง่ายแต่ถ้าเราช่วยเหลือซึ่งกันแล้วกันแล้วเป็นบุคคลที่คุณอยากจะเจอนะในเมื่อโลกใบนี้มันคือกฎกระจกเริ่มจากที่ตัวเราก่อนใจดีกับคนอื่นก่อนใจดีกับตัวเธอด้วยอยู่กับปัจจุบันอะไรที่มันเป็นอดีตผ่านมาปล่อยวางเถอะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วอนาคตก็อย่าไปกังวลเพราะมันก็ยังไม่มาถึงเธอรู้ไหมว่าคนที่กังวลเนี่ย anxiety อะที่เขาบอก anxiety hit อะคืออยู่ๆก็มาแบบว่าโรค panic เพราะว่าเรากังวลว่าอนาคตจะมาเป็นยังไงจริงแล้วอย่างที่ฉันบอกคือเราไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ยเราทำได้คือเราต้องไปเป็นแสงสว่างเป็นคนที่คุณอยากจะเจอในชีวิตแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอคนนั้นไม่ต้องห่วงว่าจักรวาลจะเฮ้ยทำให้เราโดดเดี่ยวหรือเปล่าเราจะเจอ tribe ของเราความหมายของเพื่อนของครอบครัว
ของความสัมพันธ์จะมีการเปลี่ยนไปแน่นอนในปีนี้ friendship ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่มันไม่จริงไปต่อกันไม่ได้ก็จะถูกแยกออกจากกันแบบไม่ใช่ทะเลาะกันนะแต่ว่าเราจะเหมือนว่าเราจะเจอกลุ่มคนใหม่ที่จะเป็นเพื่อนแท้ของเราในสถานการณ์แบบนี้นะที่ฉันบอกถ้ามันเป็น darkness มันเป็นสิ่งที่มืดมิดมีข้อดีเธอจะพิสูจน์แล้วว่าใครกันแน่ที่สมควรที่จะเป็นเพื่อนของเธอเป็นครอบครัวของเธอคนแปลกหน้าที่เราใจดีที่เราเคยช่วยเหลือไม่แน่ว่าบุคคลเหล่านั้นน่ะอาจจะกลับมาช่วยเหลือเราก็ได้เราใจดีกับสัตว์เราใจดีกับพืชเธอไม่ต้องห่วงยังไงก็ตามแต่เธอจะถูกพาไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วเธอจะปลอดภัยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้เธอจะถูกปลอดภัยคือเหมือนแบบเธอจะถูกปกป้องด้วยธรรมชาติและจักรวาลเสมอด้วยพอฟังแบบนี้แล้วคือเหมือนเป็นการแบบทำนายไกลๆนะว่าแบบอนาคตนี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าผ่านไปปีหน้าหรือ5ปีข้างหน้าถ้ากลับมาฟังคือเรื่องเนี้ยเราไม่ได้อยากจะพูดเนาะเพราะว่าเราพเออยายามพูดอยู่ว่าหมอดู Fortune Teller แต่เราจะบอกว่าตอนเนี้ยทุกคนมีสัญชาตญาณเป็นของตัวเอง intuitive คือ intuition ปลุกสัญชาตญาณของทุกคนขึ้นมาอืมพยายามทำสมาธิก่อนนอนทุกวันเอามือแตะที่หัวใจก่อนนอนทุกวันว่าวันนี้ฉันรู้สึกยังไงให้พูดเสมอว่าฉันรู้สึกปลอดภัยอืมฉันเป็นความรักฉันจะอยู่ถูกที่ถูกทาง ให้พูดเสมอว่าฉันปลอดภัย ฉันเชื่อเสมอว่าฉันจะโอเค ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี ให้กลับมาที่หัวใจก่อนนอนแบบเนี้ยทุกครั้ง เพราะอย่างที่บอกคือหัวใจของเราอะเป็นประตูติดต่อในตอนนี้ แล้วปีนี้จะเป็นปีที่จักระหัวใจจะทำงานหนักมาก มันก็เลยมีผลกับ consciousness ด้วย ไม่ได้เกี่ยวแล้วอย่างที่บอกว่าเงินทองคอนเน็กชันสิ่งที่คุณมีมาแต่กำเนิดเชื้อชาติศาสนาปีนี้จะเป็นปีที่วัดกันที่หัวใจล้วนถึงบอกว่าเป็นปีที่ถ้าถามฉันนะมันคือปีที่เป็นความเท่าเทียมเลยอะอืมเพราะทุกอย่างถ้าเธอถูกเช็คเห็นไหมล่ะอำนาจอะไรที่เธอมีอยู่มันจะไม่จริงอีกต่อไปเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการทำนายทายทักหมอดู เราได้ยินคำทำนายจากหอืมลายๆคน เขาพูดถึงเรื่องของ the end of the world เราอยากรู้ว่าคำว่า the end of the world หรือว่าโลกเนี่ยมันจะสิ้นสุดแล้ว หรือคนไทยอะจะเคยได้ยินบ่อยๆว่าโลกกำลังจะแตกแล้วอืม การสิ้นสุดของโลกใบนี้ เราอยากรู้ว่าไอ้คำว่าสิ้นสุดตรงเนี้ยมันคือสิ้นสุดอะไร โลกอะไร โลก physical เรานี้เหรอ หรือว่าโลกไหนก็คืออะไรที่เป็นระบบที่เราเคยบอกระบบที่เราเห็นมาตั้งแต่เกิดอะเธอมันจะไม่เวิร์กอืมแล้วอยากจะบอกว่าร่างกายเรามันจะช็อกตอนเนี้ยทุกคนกลัวเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะเราอะคุ้นชินที่เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้อืมเราสามารถเขาเรียกอะไรคาดเดาได้ว่าวันพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นนอนแบบนี้ฉันต้องใช้ชีวิตแบบนี้เงินที่ฉันมีต้องเท่านี้ฉันรู้จักคนแบบนี้อันเนี้ยมันจบลงซึ่งทำให้พวกเราทุกคนในตอนเนี้ยรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าเธอถูกเอาอำนาจเนี้ยคืนมาทั้งหมด อืมเธอเหลือแค่จิตของเธออืม2มือกับสมองของเธอ เธอจะทำยังไงต่อไป คือ end of the world ที่เราบอก หมายถึงว่าระบบของโลกที่มันไม่ใช่ระบบที่สร้างขึ้นจากความจริงและความรักหรือความเท่าเทียม อืมดังนั้นไม่ต้องตกใจว่าโลกใบนี้จะแตกไหม นั่นน่ะสิ ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆนะ โลกแตก โลกสลายแต่อเนี่ยย่างที่บอกมันจะมีอารมณ์ที่มันก็ต้องเศร้าอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถรับรู้และเข้าใจได้บางคนอาจจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกเก่าสักพักหนึ่งก่อนที่เขาจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอะฉันไม่อยากเจ็บปวดแล้วฉันไม่อยากทรมานแบบนี้แล้วฉันขอไปโลกใหม่ดีกว่าหรืออย่างบางคนตอนเนี้ยที่เลือกโลกใหม่เขาก็มีความเจ็บปวดอยู่เพราะเขารู้ว่าโลกเก่าก็กำลังตุยแล้วจากไปแล้ว สิ่งที่ฉันเรียนรู้มาทั้งหมดโลกที่ฉันเคยเกิดมาระบบความเชื่อที่ฉันโปรแกรมมาแล้วตอนนี้ฉันจะเดินหน้าไปแล้วฉันจะไปยังไงต่ออืมก็มีความ challenge สำหรับฉันนะก็มีความ challenge ทั้ง2ฝั่งทั้งโลจริงกเก่าและโลกใหม่แต่อย่างที่บอกคือถ้าวันนี้อะเธอตัดสินใจว่าเธอจะไปโลกใหม่เธอจะถูกปกป้องแล้วทุกเราทุกคนน่ะมี spirit guide เรามีนางฟ้าหรือ higher self หรือว่า God หรือคนที่เป็นพูดพิทักษ์ดีกว่าใช้คำเนี้ยกับพวกเราอยู่แล้วอืมถึงบอกว่าถ้าเราสมมุติว่าเรากลับมาที่หัวใจของเราแล้วจับหัวใจของเราแล้วพูดว่าแบบฉันรู้สึกปลอดภัยมีอะไรที่อยากจะสื่อสารไหมเธอหายใจเข้าออกก่อนนอนทุกวันมันจะทำให้เธออะรู้สึกว่าเธอสามารถเขาเรียกว่าอะไรดีอะไม่ได้อยู่คนเดียว
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าใครที่ได้มาฟังโชคดีมาก แล้วก็เขาจะได้ตัดสินใจได้ว่า เขาจะเอายังไงกับชีวิตต่อไป แต่ว่า โอเค ก่อนที่เราจะจบ EP นี้ไป เราอยากจะรู้ว่า แล้วในสถานการณ์แบบเนี้ย เราควรจะต้องดูแลตัวเองยังไง? ร่างกายเราเนี่ย จริง ๆ อะทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด เราจักรวาลคือหนึ่งเดียวกัน เราคือพลังงาน ทุกอย่างคือพลังงาน พืชและสัตว์คือพลังงาน ตอนเนี้ยร่างกายของเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน เพื่อให้เข้ากับพลังงานโลกใหม่ด้วย อย่างที่บอกอาจจะมีการ purging คือสิ่งที่มันเป็นความทรงจำไม่ดีของเธอ หรือสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจ อาจจะมีภาพแว็บขึ้นมาตอนนี้เพื่อล้างนะ เพื่อล้างระบบต่อไป เธอเคยได้ยินคำว่า crystallize body ไหม? คือตอนเนี้ยร่างกายของเรากำลังจะปรับให้มันมีความเป็น crystallize มากขึ้น คือฉันอยากให้ทุกคนถ้าทำได้กินผักให้มากขึ้น ดื่มน้ำให้เยอะขึ้น นอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็พยายามงดแอลกอฮอล์ อืม ถ้าเป็นไปได้ แล้วไปออกกำลังกาย อีกอันหนึ่งที่ทำได้เลยคือเอาไปเท้าแตะพื้นหญ้า ออกไปเจอแสงอาทิตย์ เพื่อรักษา เข้าใจไหม? เพราะตอนเนี้ยอย่างที่บอก healing ก็สำคัญกับร่างกายของเรามาก ทั้งจิตใจและร่างกาย ในเมื่อร่างกายของเรา ถ้าเป็นแบบในเชิงสมัยโบราณเขาจะบอกว่าร่างกายของเราคือ temple นะ จริง ๆ ร่างกายของเราอะเปรียบเหมือนวัด อืม ดังนั้นการดูแลร่างกายของเราอะมีผลมากกับการตอบรับกับพลังงานที่จะมาในโลกใหม่ อืม ยิ่งเธอรักตัวเองเป็น self love เท่าไร เธอก็จะสามารถรักคนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้นด้วย ต้องดูแลตัวเองด้วย ต้องดูแลตัวเองด้วย การออกกำลังกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอ เลือกกินผักผลไม้ให้มากขึ้น แล้วงดแอลกอฮอล์ หรือว่าลดละก็ได้ จริง ๆ แอลกอฮอล์ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเธอจะทำให้คลื่นตก แต่แอลกอฮอล์เนี่ยมันมีสารบางอย่างจริง ๆ ที่มันมีผลต่อร่างกายของเรา อืม คือถ้าเป็น occasion เป็นแบบ ดื่มบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ อะ โอเค แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้มีผลโดยตรง แต่มันมีผลต่อจิตใต้สำนึกของเธอ หรือร่างกายของเราในตอนนี้ ซึ่งตอนเนี้ยเราต้องการร่างกายของเราที่เข้มแข็งพอสมควร เพราะเธออย่าลืมว่าถ้าร่างกายไม่แข็งแรง จิตใจเราอ่อนแอ การเปลี่ยนผ่านนี้จะทำให้เธอ shake เราจะมีความยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอดูแลร่างกายของเธอด้วย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่สำคัญมาก และเป็นปีที่สำคัญอยากจะบอกทุกคน ก็คือต้องดูแลร่างกายและสุขภาพของเราด้วยค่ะ วันนี้ค่อนข้างเข้มข้นพอสมควร แล้วก็รู้สึกว่าใครที่ได้ผ่านเข้ามาดู คุณค่อนข้างโชคดีนะคะ เอาคำแนะนำของเราไปใช้ หลัก ๆ โอเค เมื่อกี้ที่พูดถึงก็คือดูแลร่างกายของเราเองนะคะ ดื่มน้ำ พักผ่อน ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ทานผักมากขึ้น หรือว่าลดแอลกอฮอล์ จริง ๆ อีกอันหนึ่งถ้าลดได้ก็คือลด Social Media อ๋อ ลดดูข่าว เพราะอย่างที่บอกตอนเนี้ยทุกอย่าง feed on fear เพราะเขารู้ว่าเขากำลังจะแพ้แล้ว คือเราจะบอกว่ายิ่งคนกลัวเขาจะยิ่งโชว์ในสิ่งที่เขาอะทำให้เรากลัวมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นน่ะสิ่งที่ทำได้ ถ้าเราดูข่าวแล้วเราอินเกินไป อาจจะต้องงดดูบ้าง อืม เลือกเสพสื่อว่าง่าย ๆ อาจจะต้องติดตามบ้าง อะ เรื่องราวเป็นยังไง โอเค พอได้อัปเดตสถานการณ์น่ะเนาะ แต่ว่าอย่าไปอินอย่า ในไป สิ่งอิน นั้น มันก็จะมีอย่าไปอิน ผลกับ เขาเรียกอะไร vibration ของเราเหมือนกัน ใช่ เพราะอย่างที่บอกคือในเมื่อตอนนี้โลกใหม่กำลังจะมา อาจจะฟังดูวูๆก็จริง อาจจะดูแบบดูไร้สาระ หรือดูล่องลอยอยู่ว่าโลกใหม่จะมายังไง แต่เพราะว่าโลกใหม่มันคือโลกของพลังงาน อืม ตอนนี้เราทำได้คือเราต้องส่งพลังงานไปว่าเราเชื่อว่าโลกที่จะเต็มไปด้วยความรัก ความสมบูรณ์ การแบ่งปัน ความเท่าเทียม แล้วเป็นคน ๆ นั้นเสีย รีบเป็นคน ๆ นั้นเสีย เพื่อเราจะได้ไปเจอ tribe ไปเจอ คอมมิวนิตี ไปเจอกลุ่มคนที่เป็นเหมือนเรา แล้วเราจะผ่านเรื่องเนี้ยไปด้วยกัน ได้เลยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะทำตาม แล้วก็ก้าวขึ้นรถไฟขบวนใหม่ไปสู่โลกใหม่ไปพร้อม ๆ กับเรานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาแชร์กัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าอนาคต ที่เราเคยคุยกันไว้อย่าใช้คำว่าทำนายเลย มันดูแบบว่า เนาะ นิดหนึ่ง คุยกันไว้ที่เราพูดถึงกันในวันนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยสิ่งที่เราทำได้แล้วคุณเริ่มได้เลย ก็คือการที่คุณต้องดูแลตัวเองแล้วตัดสินใจที่จะไปโลกใหม่ไปพร้อม ๆ กันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ วันนี้เราต้องลาก่อน สวัสดีค่ะ ค่ะ